14หนูยังไม่เสีย first kiss เลยนี่เป็นไงล่ะเธอทำไงทำไมเพราะเขาเริ่มรูปแบบเนี้ยอ๋อฉันรูปกลับความมั่นของหนูความมั่นมาช่วยหนูเก็บ virginity แม่หนูอ่ะเขาล้างกีให้ดูเลยทั้งมีเซ็กจนกว่าจะแต่งงานมันยากมากโอเค grandma ยูก็ใช้ซีนะอะไรอย่างเงี้ยเจ้ากีเหม็นอ่ะกูพูดว่าตัวเหม็นมันไม่เท่ากับกีเหม็นนะโอ้ยนี่คนจากกีกี้ Academy Welcome to Kiki Academy ยินดีต้อนรับพี่ดาด้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ฉันเหมือนมาอยู่ในโลกของกีเนาะใช่รายการนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องกีแล้วก็กีค่ะถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยเรื่องเป็นเกี่ยวกับกีแต่ว่าด้วยความที่พี่ดาด้าเนี่ยเป็นแบบฝีปากเก่งแล้วก็ explain ตัวเองเก่งมากแล้วก็อธิบายอะไรเก่งมากแต่มีลูกที่กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นใช่หนูอยากเลยถามเลยว่าพี่ดาด้าปกติเนี่ยคุยเรื่องเพศกับลูกไหมจริงๆอ่ะตอนเนี้ยคิดอยู่ในใจแล้วเพราะว่าเขา10 ขวบเขาก็จะแบบว่ายังไม่ได้มีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแบบเพศมากหรือแบบถามเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยแต่เขาก็จะมีคำว่า crush อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วมานิดเขาก็จะแบบว่าเหมือนเขาก็จะพูดประมาณแบบว่าเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยcrush on คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อไปที่ลูกเราโตมาเนี่ยคิดว่าในฐานะผู้หญิงเนี่ยเราจะสอนเขายังไงให้เป็น gentleman คือจริงๆอ่ะมันต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเลยคือด้าหาไปได้การ์ตูนหนึ่งอ่ะอันนี้แนะนำเลยนะไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ในร้านหนังสือหรือเปล่าแต่ว่าคนทำอ่ะเป็นของพี่ซินดี้เป็นการ์ตูนที่สอนเด็กอนุบาลเลยอะค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศโดยเฉพาะเลยว่าส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นส่วนที่เราต้องสงวนไว้แม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าคนแปลกหน้าหรือว่าพ่อแม่ก็ตามเราก็ต้องมีของสงวนของเราตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวใครจะมาจับไม่ได้เลยบางทีเด็กๆเล่นกันน่ะบางทีเขาไม่รู้หรอกเนอะว่าตรงไหนที่มันเป็นพาร์ทที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวลูกเราก็จะได้ระวังเวลาเล่นกับเพื่อนต่างเพศอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ดาด้ามีลูกเป็นลูกสาวล่ะมันจะมีการชิปอะไรบางอย่างหรือจะเป็นคล้ายๆกันนะคะสมมติเขาไปเที่ยวกับแฟนใช่แล้วแบบว่าลูกสาวอายุ14อ่ะหนูอ่ะชอบเขานะแต่หนูไม่ได้อยากจะไปเที่ยวดูหนังตอนรอบดึกอยากจะกลับบ้านตอน2 ทุ่มติดกลับบ้าน2 ทุ่มเหรอฉันจะบอกเลยนะคะพี่ดาด้าพวกพระอาทิตย์ยังสูงเลยที่สวีเดนน่ะจริงด้วยมันยังสว่างมันอยู่ข้างนอกได้จริงด้วยอ่ะแล้วพี่อาจจะดูหนูเข้าใจนะในสังคมแต่หนูว่าหนูทำอะไรไปแล้ว14หนูยังไม่เสีย first kiss เลยนี่เป็นไงล่ะแล้วเป็นไงไม่มีใครอยากทำอะไรหนูเลยหนูก็เป็นเพื่อนกับทุกคนอย่างเงี้ยคือเนี่ยเลยความคิดเราอะถ้าเกิดว่าลูกเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ตอนอายุ14เราจะสอนลูกให้มีเกราะป้องกันได้ยังไงคือ1เราจะต้องแบบพื้นฐานครอบครัวก่อนว่าเราอะควรจะเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนก็ย้อนกลับมาคล้ายๆกับผู้หญิงผู้ชายนะเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนให้เขามีภูมิต้านทานถ้าได้เชื่อนะว่าถ้าครอบครัวมีความรักที่เพียงพอให้ความอบอุ่นเขาเต็มที่เขาจะไม่โหยหาความรักจากแฟนมากจนเกินไปอันนี้มันจะอยู่ใน healthy มันจะอยู่ใน healthy relationship อีกหนึ่งเรื่องที่คิดไว้ในใจเมื่อลูกอายุ12-13เข้าสู่วัยรุ่นน่ะหรืออายุสักแบบวัยรุ่นที่เขาจะเริ่มแบบอยากมีแฟนอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องสอนเขาเรื่องของการแบบว่าสมมติถ้าวันหนึ่งเขาจะมีความรู้สึกในการใกล้ชิดกันอันนี้เราก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วยถ้าผู้หญิงเขาไม่ยินยอมก็ต้องเซโนนะห้ามนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่คิดไว้ในใจคืออันนี้เป็นแฟกต์ที่น่าสนใจที่อยากจะมาแชร์ต่อกันคือเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบให้ดูเลยน้องคนนั้นไม่รู้จักว่าตรงนี้ชื่อว่าอะไรด้วยซ้ำไม่รู้ว่าควรจะปกป้องอ่ะเขาจะดูว่าอ๋อคนนี้พ่อแม่ไม่กล้าคุยด้วยแปลว่าถ้าเกิดฉันทำอะไรกับเด็กคนนี้เขาจะไม่บอกพ่อแม่เขาเพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจะสอนลูกอ่ะอย่าเน้นว่าอย่าให้ลูกไปกับคนแปลกหน้าแต่สอนเป็นซิจูเอชั่นเป็นสถานการณ์เอาเขาจะรู้สึกว่าถ้าใครมาเริ่มจับหนูตรงขาแล้วนะแล้วก็ไล่ไปตรงอื่นแล้วมาบอกมาเลยเพราะฉะนั้นเป็นแบบกู๊ดพอยต์มากๆแล้วก็ปฏิเสธยังไงถ้าเกิดมีผู้ชายแบบอยากจะชวนเธอไปดูผีเสื้อตอนนั้นเธอปฏิเสธยังไงฉันลีลาเยอะแล้วยังไงฉันดูดราม่าไฮสคูลมาเยอะแววยูต้องการอะไรแล้วตอนนั้นด้วยความที่เราป๊อปปูล่าใช่ไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อยเด็กป๊อปเขาปฏิเสธยังไงมันจะเป็นฟีลเหมือนกับว่าอ๋อเธอไม่ใช่คนเดียวในโลกมันจะเป็นฟีลคือตอนนี้หนูรู้จักตัวเองนะด้วยความที่อายุเท่านี้แล้วเราเริ่มรีเฟล็กตัวเองจะมี tendency แบบ narcissism คือคนไม่ค่อยยอมรับหรอกแต่มันเป็นเหมือนกับว่ามันมีอีโก้ส่วนตัวที่มันคิดว่าอุ้ยฉันน่ะดีฉันน่ะเก่งฉันน่ะเซ็กซี่อย่างเงี้ยแล้วหนูมั่นใจตอนนั้นตอนมั่นใจตั้งแต่อายุแบบ13-14ก็มั่นใจเลยว่าเราเซ็กซี่หนูนึกว่าหนูออกมาจากอีแม่แล้วหนูมั่นใจหนูรู้สึกฟีลลิ่งอย่างนั้นอ่ะแล้วความมั่นใจเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันทำให้หนูแทบจะไม่เจอคนร้ายเพราะว่ามั่นเกินไป
เพราะว่าอะไรผู้ชายก็จะกลัวเราด้วย ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะสักวันหนึ่งจะเป็น Victoria's Secret Model คือมันต้องแบบดีพออะคือพอมันมีอีโก้แบบนี้มันเลยเซฟหนูไปเยอะก็เลยฉันไม่เอาเธอหรอกเธอไม่คู่ควรแก่ฉันด้วยความที่หนูรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าหนูอะไม่ได้อยากไปทำอะไรแบบนั้นเพราะว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าทูยังรู้สึกว่าเราเด็กไปรู้สึกว่าเราอยากรอเพราะแม่สอนปะแม่บอกไหมหรือว่าเราคิดเองไม่เพราะเราคิดว่าเราสมควรที่ได้จัสตินบีเบอร์หรือคริสเตียนเวิร์กเลเวลไงเราก็รู้สึกว่าแบบเรารอตอนเรา18ให้เราแบบว่าบลอสซัมเต็มตัวอย่างเงี้ยความมั่นของหนูความมั่นมันช่วยให้หนูเก็บ virginity แล้วก็เก็บ first kiss ไปได้นานมากแต่ว่าลึกๆแล้วเป็นเพราะว่ารู้แหละว่าถ้าเกิดพลาดไปรู้แหละว่าถ้าเกิดมีเซ็กส์ไปมันเป็นความชั่ววูบรู้เลยว่าอยู่อยากเข้ามาเพราะอยากแค่จะคิสไอแล้วอยากจะทำอย่างนี้เพื่อจะไปแบรกกับเพื่อนอยู่ต่อมันไม่ได้เป็นความแบบเลิฟไงก็ฝากน้องไปคิดไปดูนะจะรู้ว่าแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเซฟไว้ที่หลังมันมาอยู่แล้วมันไม่ได้แบบโอ้โหเสียคนนี้ไปไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ไม่ใช่ชอบมันไม่ได้มีแค่อันเดียวไม่ใช่อันสุดท้ายไม่ใช่อันสุดท้ายไม่ใช่จุดสุดท้ายแน่นอนชอบตรงนี้Geeky Factเรื่อง conversation เกี่ยวกับเพศนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับผู้ปกครองหลายๆคนยิ่งตอนที่ลูกเราเริ่มมีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นหรือวัยที่กำลังจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในมันก็เลยเป็นหน้าที่สำหรับคนที่ใกล้ชิดกับเขาที่สุดที่จะสอนเขาเนี่ยให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนั่นก็คือผู้ปกครองค่ะแล้ววันนี้จะมาแชร์ทริคค่ะการคุยเรื่องเพศกับลูกไม่ให้อายให้เขาได้รู้จักเข้าใจร่างกายตัวเองก็ป้องกันตัวเองอย่างถูกต้องค่ะสเต็ปแรกเมื่อลูกของคุณนะคะเข้าสู่วัยอนุบาลสอนเขาเรื่องที่เข้าใจง่ายๆเช่นคือบอกเขาว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรทำหน้าที่อะไรค่ะเราก็สามารถสอนให้เขารู้ได้ว่าร่างกายของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยแตกต่างยังไงเพื่อให้เขาเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้นค่ะสเต็ป2ค่ะและเมื่อลูกเราโตขึ้นอีกสเต็ปนึงก็สามารถสอนเขาให้รู้จักว่านี่แหละคือ private area ไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาจับของเราและเรื่องของมารยาทก็สำคัญค่ะสอนเขานะคะว่าคนอื่นไม่จับแล้วเราก็ไม่จับของคนอื่นเช่นกันค่ะสเต็ป3ค่ะเมื่อลูกเราเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเราต้องหาจังหวะดีๆแล้วแหละในการคุยเรื่องเพศกับลูกเพราะตอนนี้แหละสื่อจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกับชีวิตเขาคือเราไม่สามารถไปควบคุมได้ว่าเขาจะเสพสื่อไหนไม่เสพสื่อไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาร่วมกันในการเสพสื่อต่างๆเริ่มคุยกันเรื่องนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะที่พลาดไม่ได้เลยคือการสอนเขาเรื่องความอันตรายที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อันตรายบุคคลที่คุณหลีกเลี่ยงเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้จากการถูกล่อลวงค่ะสเต็ปที่4ค่ะเมื่อลูกนะคะเข้าถึงวัยเจริญพันธุ์มันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจะมีประจำเดือนมีความรู้สึกทางเพศต่างๆเราควรนะคะจะเป็นคนนั้นที่บอกเขาว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็ควรจะสอนเขาให้แฮนเดิลเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์เลยคือสอนวิธีป้องกันแล้วก็สอนวิธีการปฏิเสธด้วยเช่นกรณีที่มีคนมาชักชวนเขาจะล่อลวงเขาหรือชวนมีเพศสัมพันธ์นอกจากเรื่องของอันตรายต่างๆแล้วคุณจะสอนผลกระทบที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์โรคติดต่อทางเพศหรือว่าสภาพจิตใจด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการคุยกับลูกเรื่องเพศมันไม่จำเป็นว่าต้องคุยเรื่องเพศสัมพันธ์โดยตรงมาจะเริ่มสเต็ป by สเต็ปก็ได้คือบางครั้งนี่เขาจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้สอนไปแล้วพอมีอะไรเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับเราเป็นคนแรกไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาเรื่องต่างๆในอนาคตเนี่ยเราก็ควบคุมไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขารู้ว่าเราเป็นเซฟโซนให้เขามาคุยได้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะวิธีที่บอกไปอาจจะไม่ต้องไปทำตามแบบ 100% ก็ได้คือแต่ละครอบครัวมีพื้นฐานสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันแต่อยากให้เป็นเรื่องที่คุยได้เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้รู้จักการป้องกันตัวเองการดูแลตัวเองเขาเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นใจนะคะแล้วมีปัญหาอะไรเขาจะได้คุยกับเราได้ค่ะพี่ดาด้าเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นพ่อแม่สายแบบ conservative หรือไม่สมมุติว่าหนูสมมุติให้เลยน้องดีน14 ปีบอกว่าน้องดีนมีแฟนพี่ดาจะ react ยังไงพี่ดาคิดว่าโซ14เริ่ม14ก่อนแต่ว่าแฟนในเวอร์ชัน14ของเขาเราก็ไม่รู้เป็นไงนะต้องย้อนกลับไปก่อนครอบครัวด้าเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนเรามาจากครอบครัวที่เราสามารถพูดทุกเรื่องให้พ่อแม่เราฟังได้เลยแล้วไม่ค่อยมีความลับกับพ่อแม่เด็กเขาต้องเจอทุกอย่างด้วยตัวเองนึกออกป่ะวัยรุ่นเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นไม่เป็นไรมีแฟนไม่เป็นไรเอาง่ายๆเราเหมือนมองอยู่ห่างๆถ้ามันเกินเลยเราค่อยตบเข้ามาดีกว่าเข้าใจป่ะความรักเริ่มจากการที่บางทีเราไม่รู้หรอกเด็กๆคนนี้เรารู้สึกดีด้วยเลยอยากเอาอมยิ้มไปให้เขาอยากเอาลูกอมไปให้เขาอยากเอาขนมไปให้เขาอันนี้มันก็เรียกว่าความรักแบบวันหนึ่งเขาก็ต้องรักเขาก็ต้องมีความรักเพราะฉะนั้นน่ะความรักของแต่ละวัยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแม้กระทั่งผู้ใหญ่มันก็เปลี่ยนไปตามอายุถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะเราจะไปห้ามเขาทำไมเราเริ่มต้นให้เขารู้จักดีกว่าสอนให้ลูกรู้จักการป้องกันและการให้เกียรติเพศตรงข้ามดีกว่าใช่อันนี้สำคัญมากเลยไม่ว่าคุณจะห้ามยังไงเขาก็ทำอยู่ดีแต่ถ้าเกิดให้เราความรู้เขาให้เขารู้สึกเชื่อใจอันนี้จะช่วยเขาได้เยอะกว่าอีกถูกต้องแล้วถ้าวันหนึ่งเราห้ามเขาจะกลายเป็นแบบอุ๊ยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังไม่ได้ละไม่เอาฉันโกหกดีกว่าแล้วเขาจะกลายเป็นเด็กโกหกไม่อยาก
ากเลี้ยงลูกให้เหมือนแบบลูกเรามี2บุคลิกอยู่กับบ้านเป็นบุคลิกหนึ่งแล้วออกนอกบ้านไปอีกบุคลิกหนึ่งใครที่มีเป็นแบบเคสอย่างนี้อยู่คอมเมนต์ได้นะมาแชร์กันก็จะเข้าใจว่าไอตอนนี้เราเริ่มมีแบบพ่อแม่หัวสมัยใหม่มากขึ้นแต่ว่าแต่ก่อนมันก็จะมีความแบบวิต้องรอจนแต่งงานถึงมีเซ็กส์อะไรเงี้ยห้ามยากมากเลยนะห้ามมีเซ็กส์จนกว่าจะแต่งงานมันยากมากมันยากมากพี่ดาด้าว่ามันยากเกินไปนะคะอันนั้นมันเป็นแบบคอนเซอร์เวทีฟไปอ่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งอ่ะเคยคิดในใจแบบว่าเวลามีลูกสาวอะไรเงี้ยช่วงมีประจำเดือนอะเรายังคิดในใจเลยเราจะสอนลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูว่านะวิธีที่ดีคือแม่หนูอะเขาล้างกีให้ดูเลยแม่ก็ขาดล้างกีให้ดูเหรอยังไงแม่หนูอะเขาไม่ใช่ปิดประตูเขาบอกรู้สึกว่าอากาศมันไม่ถ่ายเทดีในห้องน้ำแล้วเดี๋ยวแม่แล้วทำไมคนอื่นต้องมาอยู่แบบทำไมคนอื่นต้องมาแบบทนทุกข์กับแม่อยากให้ตัวเองหายใจดีแต่คนอื่นแทบตายอะไรเงี้ยไม่แต่ว่าฉันรู้สึกว่าแม่โอเพ่นแล้วเขาก็จะบอกว่าฉันจำได้เลยว่าครั้งแรกที่เขาสอนวิธีการใส่แบบผ้าอนามัยว่าใส่อย่างนี้นะถ้าเกิดกาวมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็เรียบไปอย่างนี้คือตั้งแต่แบบเบสิกเลเวลสอนแบบว่าถ้าเกิดแบบลูกเริ่มแบบว่าอายุเท่านี้พอมีตกขาวอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้นะสังคมของติช่ามันก็จะเป็นแบบสไตล์ฝรั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพี่แม่จะไม่ค่อยกล้าคุยอะไรเรื่องพวกนี้นึกออกปะแต่พอมาถึงวัยตอนพี่ย้อนกลับไปตอนที่พี่เริ่มมีแบบประจำเดือนอะไรเงี้ยฉันมีประจำเดือนครั้งแรกเลยนะตอนแบบป.6 อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนเว้ยไม่กล้าบอกใครเลยเป็นเรื่องอายมากแล้ววันนั้นโชคดีมันเกิดขึ้นแบบใกล้จะเลิกเรียนก็กลับบ้านวันนั้นก็คือรู้สึกแบบไม่สบายตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ก็กลับบ้านไปบอกแม่ก็หยิบผ้าอนามัยมาแล้วก็สอนวิธีการว่าใส่ผ้าอนามัยเนี่ยทำยังไงคือโชว์กางเกงในอย่างนี้โชว์เนี่ยติดแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้นะแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบทุกๆ 3-4 ชั่วโมงถ้ารู้สึกว่ามันเต็มเนี่ยเลือดมันเต็มเยอะแล้วเธอเข้าห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันของหนูก็สอนวิธีโรลเก็บด้วยบางทีมันจะมีแผ่นใหม่ที่จะมาโรลครอบตัวเก่าเขาจะสอนบอกว่าเนี่ยแล้วไม่ใช่ทิ้งแล้วเธอก็จะกระแบทิ้งในถังขยะนะม้วนแล้วก็ห่อให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งอันเนี้ยแม่สอนย่าหนูว่าตอนนั้นเขาพอรู้ว่าหนูเป็นเมนคนใต้เขาเรียกว่ามีเลือดนะเหรอเขาพูดว่าเลือดเลยป่วยอย่าเดินไม่น่าปากซอยแล้วมีเลือดใช่ไหมว่าทำไมมีเลือดแล้วต้องอยู่ที่บ้านเหรออย่างเงี้ยเขากลัวไปมีเซ็กเดินไปซื้อโกโก้หน้าปากซอยคือแบบว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วฉับพลันขนาดเลยเหรอไม่แต่หนูพยายามจะเก็ตย่าแล้วเพราะย่าเขามีลูก9 คนเนี่ยก็เลยว่าโอเคแกรนด์มาอยู่ก็ใช้ซี่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากถามพี่ดาว่านอกจากประจำเดือนของเรื่องของกีแล้วมันเป็นเรื่องของการดูแลหลายอย่างหลายแขนงพี่ดาเรื่องขนเรื่องกลิ่นเรื่องตกขาวเรื่องการล้างเรื่องการแบบว่าใส่กางเกงในอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่ดาจะแบบว่าคุยเป็นยังไงคะถ้าเกิดว่ามีลูกสาวใช่ป่ะเรื่องพวกนี้สำคัญมากคือเนี่ยมาจากครอบครัวที่แม่ไม่ค่อยกล้าคุยอะไรพวกนี้เราก็จะไปหาแบบความรู้เพิ่มเติมมีประจำเดือนแม่สอนแหละแต่หลังจากนั้นวิธีการดูแลเรื่องของอวัยวะเพศเราเขาก็ไม่ได้มาสอนละเอียดว่าเธอต้องทำความสะอาดแบบนี้นะหลังจากที่มีประจำเดือนหรือว่าล้างทำความสะอาดยังไงเราก็ต้องมาแบบรู้ด้วยตัวเองอย่างเช่นสมัยเด็กๆอย่างเมื่อก่อนเราวัยรุ่นเราก็ไม่ได้ระวังตัวเองอย่างเช่นช่วงมีประจำเดือนบางทีเราเรียนหนังสือทั้งวันบางทีเราลืมเปลี่ยนมันก็จะเกิดอาการแบบอับชื้นเหม็นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยร้อนกีด้วยนะเข้าใจปะหรือบางทีแบบเคยไหมแบบเจอเพื่อนแล้วแบบนั่งใกล้ๆแล้วมันได้กลิ่นปลาเค็มเหม็นมากเลยเหม็นมากแล้วแบบบางทีก้มเก็บของตกเก็บยังลบให้เหม็นจังวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามไม่ได้พูดแล้วทำให้ดูคิดว่ากูไม่บอกว่ากูไม่ได้ใช่เพื่อนคนนั้นนะคือเราอยากจะเป็นคาแรคเตอร์ในสตอรี่นั้นของใครสักคนก็ได้ไม่แล้วกลายเป็นแบบนินทารับหลังว่าคนนี้เหม็นซึ่งตอนนั้นแล้วกีเหม็นกูพูดว่าตัวเหม็นมันไม่เท่ากับกีเหม็นนะเข้าใจป้าเราเข้าใจใช่ไหมแล้วยิ่งแบบช่วงแบบมีประจำเดือนช่วงนั้นมันกลิ่นมันจะแรงการดูแลพวกกลิ่นเหล่านั้นเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะเริ่มดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไปนินทาเพื่อนรับหลังว่าพี่เป็นคนนั้นนี่เองพี่ดาด้าจนทำให้เราก็แบบแล้วเราเป็นเบาหวานเข้าใจปะคนอื่นเหม็นมันให้คิดว่าหรือว่าฉันก็เป็นแล้วฉันไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยชิ้นกับกินตัวเองใช่แล้วก็แบบเมื่อก่อนมันจะมีพวกแมกกาซีนแกฉันหาความรู้จากแมกกาซีนมันจะมีแบบแมกกาซีนของผู้หญิงวิธีการดูแลน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยคำถามสรุปเคยบอกเขาไหมว่าเขากีเหม็นมันแบบต
อนนั้นน่ะมันเรื่องพวกเนี้ยมันไม่ได้เปิดเผยเหมือนยุคปัจจุบันอะเข้าใจปะ ทุกวันนี้หนูว่ามันพูดยากนะ มันพูดยาก ทุกวันนี้คือมันแค่ต้องเป็นการพูดโคตรอ้อมอ้อมโลกอ้อมจักรวาลมา แม่ก็ไม่ได้สอนเราก็ต้องอ่านมาจากเนี่ยเรื่องราวความรู้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อมันมีแบบนี้นะวิธีการทำความสะอาดก็พยายามแบบเรียนรู้ด้วยตัวเอง ในการล้างกีทุกคนล้างกับน้ำเปล่า ก็พอเพียงแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยตัวกีของเราเนี่ยมันทำความสะอาดของตัวเองได้คือที่ตกขาวมันออกคนอาจคิดว่าอุ้ยฉันเนี่ยไม่อยากมีตกขาวอีกตลอดชีวิตไม่ใช่นะเพราะไอ้ตกขาวนี่แหละเป็นการนำสิ่งแบคทีเรียไม่ดีออกไปเพราะว่าในร่างกายของเรามันเป็นออโต้คลีนนิ่งอะตกขาวอะที่จริงมันก็ควรมีเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเลยของสิ่งแปลกปลอมสกปรกอะไรเงี้ยมันอยู่ข้างในมันไม่ได้ออกมาไงเพราะฉะนั้นตกขาวนี่แหละเป็นการที่ร่างกายบอกว่าฉันจะขับสิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่ต้องการแล้วออกจากร่างกายไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีเยอะเกินไปมากเกินไปเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีไปตรวจเนาะเพราะบางทีบางคนมันไม่เหมือนกันไงบางคนตกขาวมาเยอะแต่ก็ไม่ได้เป็นไรนะแต่บางคนมาแบบว่าเยอะเกินไปกินไม่ดีอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องไปตรวจไปเช็คดูใช่สุดท้ายแล้วอยากจะแบบว่าฝากอะไรถึงพ่อแม่ได้ไหมคะก็จริงๆอ่ะดาวเชื่อว่าสังคมยุคใหม่ปัจจุบันเนี่ยเปิดมากขึ้นพ่อแม่หลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้การคุยเรื่องเพศกับลูกเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วดาวว่าสังคมยุคนี้ดีขึ้นแต่มันก็ยังมีนะอีกหลายครอบครัวที่เรื่องพวกนี้กลายเป็นเรื่องที่ไม่กล้าพูดกับลูกแม้กระทั่งแม่กับแม่คุยกันก็มีด้าเชื่อว่ายังมีในสังคมไทยอยู่ด้ามองว่าจริงๆแล้วค่ะมันเป็นหน้าที่ของครอบครัวอยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่อะไรแบบนี้เรื่องของเพศอ่ะอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถคุยกับลูกได้ให้ความรู้กับลูกได้ในวัยที่เหมาะสมแต่ละวัยของเขาอะไรแบบนี้ค่ะอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายเรามองแค่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งธรรมชาติของมนุษย์ครอบครัวเนี่ยให้ความรู้เขาแบบละเอียดอ่ะเขาจะไม่ได้แบบแสวงหาหรือว่าลองถูกจากตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีภูมิต้านทานที่ดีอ่ะเข้าใจป่ะได้ความรู้ที่ดีอะไรแบบเนี้ยพี่อาด้าช่วยฝากผลงานหน่อยค่ะ Instagram ก็จะเป็นดีเจดาด้าเนาะแล้วก็ TikTok ก็จะเป็นดีเจดาด้า168ค่ะอยากรู้อะไรอีกพี่ดาด้านะคะไปเจอกันในโซเชียลได้นะคะแล้ววันนี้ใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์กันได้นะมาแชร์กันได้ประสบการณ์ของตัวเองเรื่องของประจำเดือนพูดคุยกับลูกพูดกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยมองให้ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติใครๆก็ต้องเจอมองแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไปค่ะ Exactly ค่ะเจอกัน next EP ค่ะบ๊ายบาย EQ Academy สมมติการปฏิเสธทำยังไงหนูอยากรู้การปฏิเสธในเวทีซอฟต์แบบคนฉลาด EQ สูงมันเป็นยังไงในการปฏิเสธสมมติเขาไปเที่ยวกับแฟนใช่แล้วแบบว่าลูกสาวอายุ14กินข้าวไปกินข้าวเสร็จพยายามอยู่กับเพื่อนๆหลายๆคนได้หรือถ้าเกิดวันหนึ่งอยากจะขึ้นไปห้องนอนกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายอันเนี้ยลองคิดนะว่าถ้าตามมาสมมติว่าเธอเผลอไปแบบว่าทำอะไรกันแล้ววันหนึ่งอายุท้องขึ้นมาอนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็อนาคตเราจะต้องเสียไปตรงเนี้ยอยู่พร้อมแลกไหมกับการที่มีเพศสัมพันธ์แล้วให้เขาไปคิดเอง